ตอนที่7แผนร้ายในวันเดียวกันนั้นบัวที่หลับตื่นในห้องเรียนเพราะต้องตื่นมาตั้งแต่รุ่งสางเพื่อคิดสูตรขนมดอกบัวน้ำกะทิซึ่งภูสิตาแนะนำก่อนที่เธอจะทำสำเร็จในเวลาเพียง1 คืนแต่แล้วเมื่อมาถึงตลาดหญิงสาวกลับตาตื่นไม่ง่วงนอนเหมือนตอนอยู่ในห้องเรียนเสียอย่างนั้นขนมหวานไหมจ๊ะมีดอกบัวน้ำกะทิสูตรใหม่เลยจ้าหญิงสาวตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดังซ้ำชัดทันใดนั้นเองมีป้าแม่ค้าคนหนึ่งเข้ามาสูตรใหม่ละป้าเอาชุดหนึ่งนะป้าแม่ค้าคนหนึ่งเข้ามาอุดหนุนได้เลยค่ะป้าแต่บัวไม่เก็บเงินนะจ๊ะให้ชิมก่อนบัวยิ้มแป้นพร้อมกับยื่นขนมให้ป้าแม่ค้าอ้าวไม่เก็บเงินไม่ได้นะลูกของซื้อของขายอย่าเสียงดังสิคะหนูให้ป้าคนเดียวนะบัวแอบกระซิบ เด็กคนนี้นี่จริงๆเลยป้าแม่ค้าหัวเราะถูกใจก่อนจะหยิบขนมที่บัวให้พร้อมคำขอบคุณเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงใกล้เวลาที่บัวต้องไปรับจ๊ะจ๋าเต็มทีขนมก็เหลืออีกแค่2 ถุงเท่านั้นเธอต้องรีบขายให้หมดก่อนจะเก็บร้านเพราะหากเก็บไว้ค้างคืนขนมคงเสียหมดพอดีทันใดนั้นเองออกัสก็ได้เดินผ่านมาอ้าวกัสมาเดินตลาดอีกแล้วมาตอนตลาดจะปิดตลอดเด้อว้าเกือบมาไม่ทันขนมพี่บัวซะแล้วแต่ผมไม่เคยเห็นแบบนี้เลยพี่ทำแบบใหม่เหรอครับออกัสหันมามองขนมของบัวที่เหลือเพียง2 ถุงเท่านั้นใช่จ้าพี่คิดสูตรใหม่ขึ้นมาน่ะลองเอาไปชิมถุงนึงสิสาวแม่ค้าใจดีชวนออกัสชิมขนมของเธอพร้อมกับกำลังจะหยิบใส่ถุงให้ชุดหนึ่งไม่เป็นไรหรอกครับผมซื้อเลยดีกว่าจริงง่ะแต่พี่ไม่รู้เลยว่าจะอร่อยสู้สูตรเก่าได้หรือเปล่าโอ้ยขนมพี่บูอร่อยอยู่แล้วครับรับไปเถอะนะครับออกัสพูดพร้อมกับยื่นเงินค่าขนมหวานให้โอเคจ้าขอบใจนะกัสบัวขอบคุณออกัสพร้อมกับยื่นขนมให้เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นไปดูหนังกับผมสักเรื่องได้ไหมครับออกัสตัดสินใจชวนดอกบัวไปดูหนังความจริงแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขากล้าชวนหญิงสาวที่เขาปลื้มไปดูหนังหลังจากที่จีบเธอผ่านการอุดหนุนขนมหวานของเธอมาเกือบปีเป็นเพราะพี่สาวของเขาแท้ๆทำให้เขาเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรายังไม่เคยดูหนังด้วยกันเลยเนอะเอาสิเดี๋ยวหาวันหยุดชวนขวัญกับสปายไปด้วยนะบัวตอบกลับน้ำเสียงร่าเริงครับออกัสตอบตกลงทั้งที่เขาอยากไปกับบัวแค่2 คนแต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากชวนไปตรงๆงั้นผมไปก่อนนะครับออกัสบอกลาบัวและเดินออกไปพร้อมกับขนมหวานหนูบัวเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะเขาดูเหมือนจะชอบหนูนามาอุดหนุนทุกวันเชียวเมื่อไหร่จะใจอ่อนให้พ่อหนุ่มนั่นล่ะไม่หรอกค่ะลุงน้องยังเด็กมากยังต้องเจออะไรอีกเยอะหนูเองก็ยังไม่คิดเรื่องนี้ด้วยบัวตอบในขณะที่กำลังเก็บร้านไปด้วยแม่เราเองสักวันก็ต้องแต่งงานมีครอบครัวนะลุงพ่อค้าขายกล้วยทอดร้านข้างๆแซวบัวยิ้มตอบไม่ได้พูดอะไรกลับไปเมื่อบัวเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็กลับห้องพักเพื่อเอาของไปไว้ก่อนจะเตรียมตัวไปรับน้องจ๊ะจ๋าที่โรงเรียนในเวลาต่อมาขณะที่นั่งรถเมล์ระหว่างทางกลับหอเธอนึกถึงคำพูดที่ลุงพ่อค้าพูดยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องมีครอบครัวหญิงสาวไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนคิดแค่ว่าทำอย่างไรน้องๆถึงจะได้เรียนทำอย่างไรถึงจะได้หาเงินได้เยอะๆแค่นั้นส่วนเรื่องของออกัสตอนนี้เธอคิดว่านั่นคือเรื่องของอนาคตหากวันหนึ่งเขาโตขึ้นมากกว่านี้แล้วเธอเองก็พร้อมเปิดใจเช่นกันทันใดนั้นเองเมื่อบัวถึงหอพักหอที่เธออยู่เป็นตึก5 ชั้นและติดถนนใหญ่ด้านหน้ามีพื้นที่ให้จอดรถมอเตอร์ไซค์คนที่อยู่หอพักนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวพ่อค้าแม่ค้าเสียมากกว่าขณะนั้นเองในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆเธอขึ้นไปบนห้องพร้อมกับอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อมองนาฬิกาก็ใกล้เวลาน้องจ๊ะจ๋าเลิกเรียนพอดี
ทันใดนั้นเองเมื่อบัวลงลิฟต์ไปชั้นหนึ่งเพื่อเรียกรถทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้นฮัลโหลบัวปลายสายตอบเสียงสั่นๆเมื่อบัวรับสายฮัลโหลแม่มีอะไรหรือเปล่าคะเป็นอะไรพ่อพ่อเป็นลมปลายสายตอบตะกุกตะกักเมื่อฟังดูก็รู้ว่าเธอกำลังร้องไห้อย่างหนักอะไรนะแม่ใจเย็นๆก่อนค่อยๆเล่าเกิดอะไรขึ้นคะบัวได้ยินเช่นนั้นเธอก็เริ่มใจไม่ดีจึงพูดเสียงดังเชิงตะคอกออกมาพ่อเป็นลมตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหมอบอกสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานานต้องรอดูการแต่ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยลูกแม่จะทำยังไงดีฮะเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพ่อถึงเป็นลมได้บัวถามพร้อมทั้งพยายามควบคุมสติตัวเองให้นิ่งที่สุดพ่อไปเดินซื้อของในตลาดกับแม่นี่แหละแล้วไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าแป๊บหนึ่งบ่นว่าอากาศร้อนแม่เลยเลือกซื้อของพลันคางแต่เห็นพ่อไปนานมากแล้วเลยเข้าไปตามแต่ดันเจอพ่อล้มนอนอยู่แล้วในขณะนั้นบัวเงียบไปครู่หนึ่งเพราะคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรต่อดีเธอเองก็สติหลุดไม่แพ้กันแต่ก็ยังพอควบคุมได้บ้างเธอจึงถามแม่กลับไปแล้วค่ารักษาเท่าไหร่คะแม่30,000บัวมีอยู่ค่ะแม่เดี๋ยวโอนไปให้เธอตอบปลายสายน้ำเสียงเลิกๆพร้อมกับกำลังเอาโทรศัพท์ที่แนบหูอยู่ลงมาเพื่อเข้าแอปธนาคารแต่ทว่าปลายสายกลับพูดต่อ300,000ฮะ300,000บัวจะไปหาจากไหนเนี่ยเธอตอบปลายสายเสียงสั่นเครือพร้อมกุมขมับด้วยความกังวลแม่ขอโทษนะลูกใจเย็นๆก่อนค่ะแม่อย่ากู้นอกระบบเด็ดขาดเลยนะเดี๋ยวบัวจะหาเงินค่ารักษาพ่อเองแม่บอกอัญชันกับต้นน้ำนะคะว่าไม่ต้องห่วงให้ตั้งใจเรียนไปบัวจัดการเองนะแม่บัวตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นคงทั้งที่จิตใจเริ่มอ่อนแอทั้งที่ปัญหามันเกินกว่าที่จะแก้ได้แต่เพื่อไม่ให้ครอบครัวต้องกังวลเธอจึงเริ่มตั้งสติได้และขอจัดการเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเองลูกลำบากหรือเปล่าบัวไม่ลำบากเลยค่ะแม่ไม่ต้องห่วงนะขอบใจมากนะลูกไม่มีบัวแม่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงปลายสายตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครืออยู่เล็กน้อยค่ะแม่บัวตอบพร้อมกับกดวางสายในเวลาต่อมาเมื่อหญิงสาวคุยโทรศัพท์เสร็จเธอก็ลืมเรื่องที่จะต้องไปรับน้องจ๊ะจ๋าไปโดยปริยายเพราะในหัวของบัวตอนนี้คิดแค่เรื่องเงิน300,000ที่จะเอามาเป็นค่ารักษาพ่อขณะนั้นบัวซึ่งยืนถือโทรศัพท์นิ่งอยู่หน้าหอพักท่าทางกระสับกระส่ายเพราะทำอะไรไม่ถูกเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งเธอจึงตัดสินใจโทรหาอาจารย์ที่ปรึกษาท่านหนึ่งสวัสดีค่ะอาจารย์ว่ายังไงจ๊ะบัวโทรหาอาจารย์มีอะไรหรือเปล่าสงสัยวิชาที่เรียนไปวันนี้หรออาจารย์ถามอย่างห่วงใยคือหนูมีเรื่องรบกวนอาจารย์หน่อยนะคะเรื่องอะไรล่ะคือตอนนี้หนูมีเรื่องเดือดร้อนมากพ่อหนูไม่สบายต้องใช้เงินเยอะมากเลยค่ะอาจารย์บัวตอบปลายสายด้วยน้ำเสียงเกรงใจแต่จะทำอย่างไรได้เธอไม่มีทางออกแล้วจริงๆพ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าพ่อเป็นลมนอนอยู่โรงพยาบาลค่ะยังไม่ฟื้นเลยแล้วจะให้อาจารย์ช่วยยังไงล่ะปลายสายถามกลับด้วยความอยากรู้คือหนูอยากจะยืมเงินอาจารย์หน่อยนะคะคือตอนนี้หนูมีแต่มันไม่พอค่ะเธอตอบกลับเสียงเบาลงเพราะอายตัวเองที่จะต้องไปขอยืมเงินจากอาจารย์แบบนี้เท่าไหร่ละบัวอาจารย์ถามกลับเพราะอยากช่วยจริงๆ300,000ค่ะอาจารย์ฮะ300,000อาจารย์ไม่มีขนาดนั้นหรอกลูกคิดว่าหลักหมื่นถ้าแบบนั้นอาจารย์พอช่วยได้ปลายสายตอบด้วยน้ำเสียงตกใจงั้นไม่เป็นไรค่ะอาจารย์บัวตอบเสียงเศร้าอาจารย์ขอโทษนะลูกขอให้พ่อหายไวๆนะปลายสายตอบกลับด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง
ขอบคุณนะคะอาจารย์บัวเอ่ยคำขอบคุณจากคำอวยพรที่ได้รับมาอย่างจริงใจก่อนที่ทั้งคู่จะวางสายไปเมื่อบัววางสายอาจารย์ไปเธอก็นึกถึงรุ่นพี่ที่จบไปแล้วและเพื่อนๆที่เคยเรียนด้วยกันหญิงสาวผู้จนตรอกโทรไปยืมเงินจากทุกคนตั้งแต่เพื่อนสมัยมัธยมไปจนถึงมหาลัยแต่ทว่าไม่มีใครช่วยเธอได้เลยสักคนเพราะเงินมันเป็นจำนวนเยอะเหลือเกินตัวเธอเองก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างแต่ไม่ได้ถึงหลักแสนขนาดนั้นบัวเครียดมากเธอเลยกลับเข้าห้องพักไปพร้อมทั้งคิดอยู่ว่าจะเอาอย่างไรต่อดีในขณะที่เธอนั่งคิดอยู่นั้นก็นึกถึงคำพูดของภูสิตาขึ้นมาถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกนะหญิงสาวหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อจะโทรหาผู้ใหญ่ใจดีคนดังกล่าวแต่เธอทำได้เพียงกดเบอร์เท่านั้นไม่กล้าพอที่จะขอยืมเงินจากคนที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเพราะกลัวว่าเธอจะกลายเป็นคนเห็นแก่เงินในสายตาเธอผู้นั้นบัวจึงนอนคิดไปคิดมาอยู่พักหนึ่งทันใดนั้นเธอตัดสินใจโทรไปขอยืมเงินจากป้าแม่ค้าที่สนิทด้วยฮัลโหลบัวเองนะคะป้าอ้าวบัวว่าไงมีอะไรลูกคือป้าพอจะมีเงินให้บัวยืมหน่อยไหมคะบัวถามปลายสายจะเอาไปทำไรล่ะบัวพ่อบัวเป็นลมค่ะอาการหนักนอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยบัวตอบเสียงปนเศร้าอ้าวต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะป้าพิมพ์ถามอย่างห่วงใย300,000ค่ะป้าโห300,000เลยเหรอป้าไม่มีขนาดนั้นหรอกปลายสายตอบด้วยน้ำเสียงตกใจงั้นไม่เป็นไรค่ะป้าขอโทษนะลูกแต่ป้าพอจะช่วยหนูได้เรื่องนึงยังไงคะป้ารู้จักกับเจ้าของตลาดที่นึงตรงนี้ค่าที่แพงมากอยู่ไม่ไกลจากสภามากนะถือเป็นทำเลที่ดีเลยป้าพอจะช่วยให้หนูขายของที่นั่นได้จริงเหรอคะป้าขอบคุณมากนะคะถ้าได้ตลาดเพิ่มแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยบัวตอบปลายสายด้วยน้ำเสียงโล่งใจหลังจากที่ทั้งคู่วางสายกันไปป้าพิมพ์ซึ่งเป็นคนที่รับปากว่าจะช่วยก็ได้โทรหาเจ้าของตลาดที่ว่านั้นทันทีแต่ป้าแกดันเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟังจนหมดเปลือกเพราะหวังจะให้เขาช่วยเหลือหญิงสาวอย่างบัวจากนั้นไม่เกิน1 ชั่วโมงนับจากเวลาที่บัวโทรหาป้าพิมพ์ข่าวก็ได้แพร่กระจายไปทั่วทั้งตลาดในขณะที่เธอกำลังเสิร์ชหาข้อมูลในโทรศัพท์อยู่นั้นเสียงเรียกเข้าของเธอก็ดังขึ้นซึ่งเป็นสายของภูสิตานั่นเองบัวจ้องมือถืออยู่พักใหญ่เธอจึงนึกขึ้นได้เหมือนจะลืมอะไรไปสักอย่างบัวพูดกับตัวเองพร้อมทั้งเสียงโทรศัพท์ที่กำลังดังอยู่น้องจ๋าหญิงสาวอุทานขึ้นเสียงดังหลังจากที่นึกออกทันใดนั้นบัวจึงกดรับสายภูสิตาทันทีฮัลโหลบัวคุณภูสิตาขอโทษนะคะวันนี้หนูลืมจริงๆยังไม่ทันไรบัวก็รีบขอโทษก่อนพี่บัววันทำไมวันนี้ไม่มาหาจ๋าล่ะคะเสียงจ๋าดังมาจากไกลๆนั่นน่ะสิบัวเป็นอะไรหรือเปล่าปกติถ้าใส่จะโทรบอกก่อนถึงตาเจ้าของโทรศัพท์ถามบ้างขอโทษจริงๆค่ะวันนี้พอดีมีปัญหานิดหน่อยค่ะบัวพูดเสียงเบาลงเกิดอะไรขึ้นเป็นปัญหาที่บ้านนะคะแต่เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นบัวพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆพร้อมทั้งล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้าแม่ขาจ๋าอยากไปหาพี่บัวเสียงจ๋าแทรกขึ้นมาจากปลายสายอีกครั้งวันนี้ไม่ได้นะลูกพี่บัวเขามีปัญหาอยู่ไว้วันหยุดนะจ๊ะภูสิตาพูดกับลูกสาวทางปลายสายวันนี้น้องจ๋างอแงหรือเปล่าคะบัวถามด้วยความเป็นห่วงก็มีเมื่อกี้แหละแต่ตอนนี้เข้าห้องไปแล้วภูสิตาตอบกลับด้วยน้ำเสียงค่ะเมื่อสิ้นสุดคำตอบเพียงเท่านั้นต่างฝ่ายต่างก็เงียบกันไปพักหนึ่งเหมือนหมดเรื่องจะคุยกันจนภูสิตาได้ตัดสินใจถามขึ้นอีกครั้งแล้วตกลงที่บ้านเธอมีปัญหาอะไรบอกฉันได้ไหมเสียงปลายสายพูดเบาลงเพราะไม่อยากให้ลูกสาวได้ยิน
เธอจึงเดินเข้าไปคุยในห้องทำงานของตัวเอง คือปัญหาของเธอให้ฉันช่วยรับฟังบ้างก็ได้ เธอเองก็ช่วยฉันเรื่องลูกมาเยอะนะบัว พ่อหนูเป็นลมเข้าโรงพยาบาลยังไม่ฟื้นเลยค่ะ ตอนนี้แม่ก็กำลังรอหมอวินิจฉัยอีกรอบอยู่ เป็นลม อาการหนักเลยเหรอ ปลายสายถามด้วยน้ำเสียงตกใจ ก็หนักอยู่ค่ะ หมอบอกสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน เธอตอบเสียงเศร้า ค่ารักษาเท่าไหร่ บัวอึ้งกับคำถามอยู่ครู่หนึ่ง เพราะจู่ๆภูสิตาก็ถามขึ้นในขณะที่เธอโทรไปขอความช่วยเหลือจากหลายๆคน แต่ก็ไม่ค่อยจะได้ยินคำถามนี้ออกมา บัว ฮัลโหล ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ ตกลงว่าไง ค่ารักษาเท่าไหร่กันนะปลายสายถามหาคำตอบอีกครั้ง ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ หนูพอจะหาได้อยู่ แค่ต้องทำของขายเพิ่ม หญิงสาวเลี่ยงที่จะตอบตรงๆ บอกมาเถอะ ฉันจะได้ช่วย ขอบคุณมากนะคะ คุณภูสิตา แต่ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ ตอนนี้ป้าที่ตลาดแกก็หาตลาดเพิ่มให้ อีกเดี๋ยวก็คงหาเงินมาได้ครบ บัวตอบด้วยน้ำเสียงดีใจที่ภูสิตาคิดอยากจะช่วยเธอ เธอจะไหวจริงๆหรอ ยิ่งไม่มีเวลาจะเข้าเรียนอยู่แล้ว ยิ่งต้องมาหาเงินด่วนอีก ฉันให้ยืมก่อนก็ได้นะ สบายมากค่ะ ส่วนเรื่องเรียนหนูคิดไว้แล้วว่าจะต้องจบให้ได้ แต่ตอนนี้หาเงินรักษาพ่อก่อน เอาเป็นว่าถ้าหนูไม่ทันจริงๆ หนูจะขอให้คุณช่วยนะคะ บัวพูดด้วยน้ำเสียงดีใจที่อย่างน้อยก็มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่คนหนึ่งที่พร้อมจะช่วยเหลือ ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกนะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้หนูก็หายกังวลไปนิดนึงแล้วที่รู้ว่ายังมีคนคอยช่วยอยู่ เสียงโล่งใจของบัวทำให้ปลายสายสบายใจไปด้วย โอเค งั้นเธอก็ทำธุระต่อเถอะ ฉันไปดูจ๋าตอน ค่ะ บัวตอบกลับก่อนจะวางสายไปทันที ในเวลาเดียวกันนั้น ทั้งตลาดได้ลือกันใหญ่ เรื่องที่แม่ค้าสาวในวัยนักศึกษาตามยืมเงินคนไปทั่ว เพราะมีคนบอกต่อๆกัน ผู้คนจึงเอาไปพูดกันสนุกบาก โดยเรื่องเริ่มมาจากป้าพิมพ์ ซึ่งเธอไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องนี้กลายเป็นขี้ปากชาวบ้าน ในขณะที่ท่ามกลางเสียงสุบซิบนินทา นักสืบของอาทิตย์ที่กำลังเดินไปเดินมาในตลาดที่บัวขายของเป็นประจำเพื่อเก็บรายละเอียดตามคำสั่งเจ้านายตามปกติจนเผลอไปได้ยินอะไรบางอย่างเข้า นี่เธอรู้จักแม่นักศึกษาที่ขายขนมหวานอยู่ล็อกนู้นไหม อ๋อ ที่ตามยืมเงินคนทั่วตลาดเลยนะหรอ ใช่เห็นคนเขาพูดกันว่าที่บ้านเขาเป็นหนี้พนันบอลหลายแสนเลยนะแก แม่ค้าขายผักตะโกนตอบกลับแม่ค้าผลไม้ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ฉันได้ข่าวมาว่าแม่เขาน่ะมีชู้นะ แม่ค้าอีกคนนึงเข้ามาเสริม ทันใดนั้นเมื่อนักสืบคนดังกล่าวได้ยินเข้าก็คิดทันทีว่าคงเป็นเรื่องที่เจ้านายของเขาต้องการจะทราบ เพราะในตลาดก็มีแค่บัวที่เป็นแม่ค้าในวัยนักศึกษา โทษนะครับนานักศึกษาที่ว่านี่ชื่ออะไรหรอครับ จู่ๆนักสืบคนดังกล่าวที่ยืนอยู่ระหว่างกลางทั้งสองคนก็ถามขึ้นมาในขณะที่แม่ค้าสองคนกำลังเมาส์มอยกันอย่างสนุกสนานก็โดนขัดจังหวะขึ้นจะมีใครซะอีกล่ะมีแค่ดอกบัวนั่นแหละแม่ค้าขายผักตอบว่าแต่ทำไมถึงถามล่ะจ๊ะสนใจดอกบัวเหรอแม่ค้าขายผลไม้พูดพลางทำสีหน้าแซวโถพ่อหนุ่มตัดใจเถอะจ้ะบัวน่ะเขาไม่อยากมีแฟนหรอกทุกวันนี้ก็หาเงินขายของส่งที่บ้านชีวิตก็มีแต่พ่อแม่กับน้องๆแหละเนอะแม่ค้าขายผักพูดกับนักสืบพร้อมกับหันไปอกับแม่ค้าผลไม้ใช่
เออแล้วตอนนี้ดอกบัวกำลังมีปัญหาอะไรหรอครับนักสืบถามปัญหาการเงินแหละจ้ะได้ข่าวว่าต้องใช้เงินด่วนด้วยตามยืมคนเขาไปทั่วเลยแต่ไม่รู้นะว่าทำไมบ้างก็พูดว่าพ่อติดพนันบ้างก็พูดว่าแม่เอาเงินให้ชู้หมดแม่ค้าขายผักตอบกลับเสียงแหลมอ๋อครับนักสืบตอบพยักหน้าให้ก่อนจะเดินออกไปหน้าตลาดปล่อยให้เหล่าแม่ค้าเม้ามอยกันต่อไปเขารู้ทันทีว่าตอนนี้บัวกำลังมีปัญหาอะไรสักอย่างซึ่งเกี่ยวกับเงินแน่ๆแต่ยังไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดเขาจึงหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อส่งข่าวให้เจ้านายของเขาก่อนคุณอาทิตย์ครับผมมีข่าวด่วนนักสืบส่งข้อความหาอาทิตย์อีกไม่กี่นาทีเขาก็ตอบกลับมาว่าไงมีอะไรคืบหน้าบ้างตอนนี้ดอกบัวกำลังมีปัญหาครับเกี่ยวกับเรื่องเงินแน่ๆผมได้ยินคนในตลาดพูดกันบัวมีปัญหาเรื่องเงินเหรออะไรยังไงเล่ามาสิตอนนี้ผมยังไม่รู้รายละเอียดที่ชัดเจนหรอกครับจะลองตามสืบอีกทีว่าเรื่องมันเป็นยังไงรีบแล้วกันเมียฉันเขาจะได้คิดว่าจะทำยังไงต่ออาทิตย์ส่งแชทข้อความสุดท้ายก่อนที่ทั้งคู่จะปิดหน้าจอลงทางด้านนักสืบที่อยากรู้ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับปัญหาของบัวคืออะไรกันแน่เขาจึงคิดจะตามดูเธอต่อเพื่อหาข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนเดียวกันนั้นนักสืบคนดังกล่าวได้ตามติดดอกบัวไปที่หอพักเพื่อตามดูความคืบหน้าขณะนั้นเองเขาเห็นหญิงสาวเดินออกมาหน้าหอพักก่อนจะนั่งลงตรงม้านั่งพลางกดเบอร์โทรศัพท์เพื่อโทรหาใครสักคนเขาเห็นเช่นนั้นจึงลงจากรถก่อนจะพยายามเดินไปใกล้ๆอย่างเงียบๆตรงที่บัวนั่งอยู่จะเป็นม้านั่งยาวส่วนข้างหลังเป็นต้นไม้ต้นใหญ่หลายต้นนักสืบคนดังกล่าวจึงแอบฟังได้สะดวกแม่คะพ่อเป็นไงบ้างฟื้นหรือยังหนูจะรีบหาเงินรักษาพ่อมาให้เร็วที่สุดนะคะแม่รอหน่อยนะเสียงบัวตอบปลายสายหลังจากที่วางสายกันไปบัวยังคงนั่งอยู่ที่เดิมท่ามกลางความมืดที่มีไฟสว่างจากตัวหอพักเพียงเล็กน้อยไม่มีเสียงรถผ่านไปมาแม้แต่น้อยในเวลานั้นเธอนั่งกุมขมับอยู่คนเดียวด้วยความเครียดกังวลพร้อมทั้งน้ำตาก็เริ่มไหลออกมาเมื่อนักสืบคนดังกล่าวได้ยินสิ่งที่หญิงสาวคุยกับคนในปลายสายเขารู้ทันทีว่าปัญหาที่ดอกบัวเจอคือค่ารักษาพ่อที่ป่วยอยู่ตอนนี้เขาจึงได้นำข่าวนี้ไปรายงานเจ้านายของเขาทันทีหลังจากที่เขากลับเข้าไปในรถเรียบร้อยแล้วคุณอาทิตย์ครับผมรู้แล้วว่าดอกบัวเจอปัญหาอะไรอยู่นักสืบแชทหาอาทิตย์ว่าไงพ่อของเธอเป็นอะไรไหมกำลังรักษาตัวอยู่ดูเหมือนจะต้องใช้เงินจำนวนมากด้วยครับแต่ดอกบัวคงไม่มีเงินพอจะรักษาพ่อแชทล่าสุดถูกอ่านโดยเจ้านายของเขาอยู่พักหนึ่งก็เงียบไปเสมือนว่าคนปลายทางกำลังคิดอยู่หลังจากเปิดอ่านเรียบร้อยแล้วโอเคมีอะไรคืบได้อีกบ้างไม่มีแล้วครับหลังจากคุยกับนักสืบเสร็จอาทิตย์ก็รีบออกจากคอนโดในคืนนั้นเพื่อนำข่าวไปบอกภรรยาของเขาทันทีในเวลาต่อมาเมื่ออาทิตย์มาถึงบ้านนิพาเขามองซ้ายมองขวาให้ดีเพื่อจะได้มั่นใจว่าไม่มีใครเห็นก่อนที่จะรีบเดินเข้าไปยังห้องทำงานของภรรยาทันทีและพบว่าเธอกำลังนั่งดูข่าวเก่าๆเกี่ยวกับสามีเก่าของภูสิตาอยู่ทำไมอยู่นะคุณอาทิตย์ถามพร้อมกับเดินไปดูมือถือในมือของหญิงสาวดูข่าวเก่าๆอยู่ค่ะไม่มีแหล่งข่าวไหนหาเจอเลยนะคะว่าสาเหตุที่คู่นี้เลิกกันคืออะไรนิพาพูดในขณะที่กำลังมองดูรูปของภูสิตาและวินในเว็บข่าวเว็บหนึ่งนั่นน่ะสิผมเองก็อุตส่าห์ตีสนิทแต่สิตาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยว่าแต่วันนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะนิพาละสายตาจากจอโทรศัพท์เพื่อมองอาทิตย์ที่กำลังก้มหน้ามองเธอวันนี้ผมมีเรื่องของเด็กบัวนั่นมาบอกครับพ่อไม่สบายเหมือนจะต้องใช้เงินเยอะซะด้วยโธ่เด็กน้อยผู้น่าสงสารไม่ได้ขายของหน้าสภาอย่างที่หวังแถมพ่อยังมาไม่สบายเอาตอนนี้อีก นิพาพูดพร้อมจะหัวเราะเบาๆในลำคอด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยนั่นสิน่าสงสารจริงๆ ฉันว่าฉันพอจะรู้แล้วล่ะคุณว่าเด็กคนนี้จะมีประโยชน์กับเรายังไงกันครับก็ให้เด็กคนนี้ทำงานให้เราไงคะ
นิพาตอบพร้อมกับหันไปยิ้มกับอาทิตย์ด้วยรอยยิ้มมีเลสไนอ๋อคุณหมายถึงจะให้บัวสืบเรื่องสิตากับวินแต่ยังไงล่ะครับเธอจะยอมหรออันนี้ก็ต้องลองดูค่ะแต่ฉันมั่นใจว่าเด็กนั่นจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอของฉันแน่นอนผมว่ามันก็ไม่ยากนะบัวสนิทกับสิตาอยู่แล้วบางทีอาจจะรู้เยอะกว่าผมก็ได้ใช่ไหมล่ะคะบัวจะเป็นเครื่องมือสำคัญของเราเลยล่ะแล้วคุณจะให้ผมช่วยอะไรบ้างล่ะอาทิตย์ถามพร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้งั้นคุณช่วยให้คนของคุณไปบอกบัวหน่อยละกันค่ะว่าฉันอยากเจอเธอที่ร้านเรเตอร์ฟู้ดที่อยู่ชั้นใต้ดินของห้างเซ็นเตอร์มอลล์ได้ครับผมจะจัดการให้พรุ่งนี้เด็กนั่นคงจะอยู่ที่ตลาดหลักผมจะให้คนไปดักรอเธอที่นั่นแหละอาทิตย์พูดพร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อส่งข้อความหาคนของเขาแหมคุณนี่รวดเร็วทันใจจริงๆนะคะนิพาพูดพร้อมกับหันไปหยิกแก้มสามีเบาๆก็เพื่อคุณแล้วผมทำได้ทุกอย่างแหละขอบคุณนะคะนิพาตอบพร้อมกับเข้าไปกอดแขนอาทิตย์แน่นด้วยท่าทางอ้อนอ่อนเสียงอะไรนะครับอาทิตย์สะดุ้งตกใจเสียงคุยกันจากข้างนอกห้องเป็นเสียงผู้หญิงทั้งที่ในบ้านนอกจากแม่บ้านก็มีแค่สุริยะเท่านั้นอ๋อแฟนเจ้าสุริยะนะคะช่วงนี้พามาทุกวันเปลี่ยนทุกอาทิตย์ฉันละเหนื่อยใจเรื่องเรียนนี่ไม่ได้เรื่องเลย นิพาตอบกลับด้วยใบหน้าเซ็งๆก่อนที่จะเอามือออกจากแขนอาทิตย์พร้อมกับถอนหายใจ เด็กผู้ชายก็อย่างนี้แหละครับเมื่อก่อนผมก็เจ้าชู้คุณจำไม่ได้หรอจำได้สิคะหวังว่าตอนนี้คงเลิกแล้วนะนิพาหันมาทำสายตาค้อนใส่ชายผู้เป็นสามีเลิกแล้วแน่นอนจ้าค่ะฉันเชื่องั้นคุณกลับไปพักผ่อนเถอะค่ะเดี๋ยวฉันจะคิดต่อสักหน่อยว่าจะยื่นข้อเสนออะไรให้บัวบ้างได้ครับงั้นผมกลับก่อนนะอาทิตย์พูดพร้อมกับเดินไปกอดภรรยาของเขาจากด้านหลังพร้อมทั้งจุ๊บแก้มเธอเบาๆอย่างอ่อนโยนครั้นเมื่อหลังจากอาทิตย์กลับไปนิพาก็เปิดคอมขึ้นเพื่อร่างสัญญาบางอย่างที่จะเสนอให้บัวในวันพรุ่งนี้เป็นข้อเสนอที่เธอมั่นใจว่าบัวจะไม่มีวันปฏิเสธได้แน่นอน